บทที่693แต่ฉากต่อมานั้นอยู่เหนือความคาดหมายของฮาร์ลี่ไปเล็กน้อยเมื่อกระบี่ยักษ์สัมผัสกับตะข่ายเส้นไหมตะข่ายนั้นพลันเปล่งลำแสงสีฟ้าวิวับออกมาทันทีเส้นไหมบางๆที่แวววาวคาดมิถึงว่าจะเหนียวและทนทานเป็นอย่างมากหลังจากที่กระบี่ยักษ์สับลงไปบนตะข่ายนั้นอย่างแรง 2-3 ครั้งไม่เพียงแต่จะไม่สามารถทำลายเจ้าสิ่งนี้ได้แต่ตะข่ายนั้นกลับห่อมันไว้ชั้นแล้วชั้นเล่าผ่านการควบคุมของชายชราหลังจากผ่านไปชั่วครู่ก็ถูกกักเอาไว้ภายในถึงแม้ว่าจะไม่ถูกอีกฝ่ายควบคุมเอาไว้อย่างแน่นหนาแต่เวลานั้นกลับสลัดให้หลุดได้ยากจริงๆฮาร์ลี่ขมวดคิ้วตอนที่กำลังคิดจะสำแดงเคล็ดวิชาอีกครั้งชายชราที่อยู่ตรงข้ามกลับชิงลงมือก่อนหลังจากที่ใบหน้าเย็นเยียบของเขาแวบไปสองมือพลันประกบเข้าหากันเป็นสัญลักษณ์ที่แปลกประหลาดราวกับล้อรถอย่างไรนั้นในเวลาเดียวกันอาคมหลากสีสันก็พุ่งออกมาจากตรงกลางระหว่างฝ่ามือทั้งสองโจมตีไปยังกลุ่มลำแสงวิญญาณที่อยู่เหนือศีรษะชั่วขณะนั้นกลุ่มลำแสงสีฟ้าก็เริ่มหดเล็กลงเปลี่ยนรูปร่างชั่วพริบตาก็ระเบิดออกท่ามกลางเสียงไร้คาถาที่คลุมเครือไม่ชัดเจนผลึกน้ำแข็งบางขนาดเท่าฝ่ามือจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นจากกลางอากาศรอบกายของชายชราลำแสงสีฟ้าเปล่งประกายในรัศมี10 กว่าจั่งใบหน้าโหดเหี้ยมปรากฏขึ้นบนใบหน้าของชายชราดึงมือทั้งสองออกจากกันแล้วจี้ไปยังฮาร์ลี่ปากก็พ่นคำว่าไปออกมาอย่างเย็นชาชั่วขณะนั้นผลึกน้ำแข็งเต็มท้องฟ้าราวกับคันธนูแข็งแรงก็มีป่านระเบิดออกพร้อมกับยิงออกมาพร้อมกับเสียงร้องลำแสงผลึกสีฟ้าที่หนาแน่นครอบคลุมตำแหน่งของฮาร์ลี่เอาไว้ในชั่วพริบตาดูแล้วน่ากลัวเป็นอย่างมากจริงๆนี่คือเคล็ดวิชาวิญญาณฮาร์ลี่ตกตะลึงเผยสีหน้าประหลาดใจออกมาทว่าสองมือกลับไม่หยุดพักแม้เพียงชั่วครู่ปล่อยตะกร้าดอกไม้ในมือออกไปอย่างไม่ต้องคิดในเวลาเดียวกันก็ตบไปที่ย่ามเก็บอสูรวิญญาณที่อยู่ระหว่างเอวแมลงกลืนทอง3 สีกลุ่มหนึ่งพลั่งพลูออกมาและล้อมรอบฮาร์ลี่เอาไว้ภายใต้แกงกระตุ้นของฮาร์ลี่แต่ว่าคราวนี้แมลงกลืนทองไม่ได้รวมตัวกันจนกลายเป็นสิ่งของอะไรแต่บินหมุนวนไปรอบๆอย่างบ้าคลั่งกลายเป็นพายุฝนแมลงชั้นหนึ่งที่ไร้ช่องโหว่ร่างของฮาร์ลี่เลือนร่างไม่ชัดเจนหลังจากตะกร้าดอกไม้ออกจากมือไปแล้วพลันกลายเป็นไอสีขาวสายหนึ่งพุ่งไปหาผลึกน้ำแข็งที่ลอยคว้างอยู่เต็มท้องฟ้าด้านตรงข้ามผลลัพธ์คือปะทะเข้ากับผลึกน้ำแข็งส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าถูกไอสีขาวม้วนวนและหดเล็กลงถูกดูดเข้าไปข้างในทั้งหมดเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ผลึกน้ำแข็งอื่นๆกลับแยกออกจากกันเป็น2 ส่วนซ้ายขวาราวกับมีชีวิตคาดไม่ถึงว่าจะอ้อมไปหาแมลงกลืนทองที่อยู่เบื้องหน้าของฮาร์ลี่เสียงฮึ่งฮึ่งดังขึ้นอย่างต่อเนื่องกันไม่หยุดแท่งผลึกน้ำแข็งถูกฝูงแมลงจัดจานทีละนิดแต่ยังคงฉีกออกทีละคำปะทะเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากนั้นฝูงแมลงพลันฟื้นฟูกลับเป็นดังเดิมและเงียบเชียบราวกับว่าไม่เคยเกิดเรื่องนี้มาก่อนชายชราแซ่มู่เห็นสถานการณ์เช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเคล็ดวิชาผลึกน้ำแข็งที่เขาเรียกออกมาดูเหมือนกับเคล็ดวิชาพิรุณน้ำแข็งของเคล็ดวิชาเบญจธาตุสำหรับผู้บำเพ็ญเพียรแต่มีจำนวนมากกว่าเล็กน้อยเท่านั้นแต่ความจริงแล้วไม่เพียงแหลมคมอย่างสุดๆยิ่งไปกว่านั้นยังหนาวเหน็บอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ผู้บำเพ็ญเพียรที่ไม่รู้ความจริงถึงแม้ว่าจะอาศัยสมบัติอาคมปกป้องกายต้านทานได้ชั่วคราวแต่ก็จะรู้สึกว่าไม่มีทางรับความหนาวเย็นที่เสียดแทงกระดูกที่ตามมาได้แต่คราวนี้หลังจากที่แท่งน้ำแข็งพวกนี้แทงเข้าไปแล้วกลับไม่มีสัญญาณอะไรจะไม่ทำให้เขาตกตะลึงได้อย่างไรชายชราครุ่นคิดตอนที่กำลังคิดจะใช้จิตสัมผัสตรวจสอบสถานการณ์ในฝูงแมลงนั้นเหนือศีรษะกลับมีเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นเขารู้สึกเพียงว่า
ข้างหูทั้งสองข้างมีเสียงเกร็งเกร็งดังขึ้นจากนั้นเบื้องหน้าพลันมืดมัวจนเกือบจะร่วงลงไปกลางอากาศเพราะไม่ทันระวังตัวชายชราแซ่มู่ทั้งตกตะลึงระคนโกรธขึงถูมือทั้งสองเข้าด้วยกันตบบนร่างแรงๆ2-3 ครั้งจู่ๆบนร่างก็มีเกราะป้องกันสีขาวเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วเขาถึงได้กลับมายืนอย่างมั่นคงอีกครั้งเงยหน้ามองไปเห็นเพียงเหนือศีรษะมีระฆังยักษ์สีเงินใบนั้นปรากฏขึ้นตอนไหนก็ไม่รู้เสียงเมื่อครู่ก็ส่งมาจากระฆังใบนั้นและในเวลานั้นระฆังใบนั้นพลันเปล่งแสงสีเงินสว่างวาบส่งเสียงดังอีกครั้งแต่แค่ครั้งนี้ไม่ได้โจมตีไปยังชายชราที่เตรียมป้องกันเอาไว้แต่ปล่อยคลื่นเสียงเป็นกลุ่มๆไปหาตาข่ายยักษ์สีฟ้าที่ห่อหุ้มกระบี่ยักษ์สีเขียวที่กำลังดิ้นรนอยู่ด้านในแย่แล้วชายชราตกตะลึงได้สติขึ้นมาในทันทีคิดจะสำแดงเคล็ดวิชาเพื่อต้านทานแต่กลับสายไปเสียแล้วผลลัพธ์คือตาข่ายเส้นไหมสีฟ้าถูกคลื่นเสียงสีเงินจางๆพวกนั้นพุ่งเข้าไปจนแตกออกเป็นเสียงกระบี่ยักษ์ดิ้นหลุดออกมาจากการถูกมัดและสับลงไปหาชายชราอีกครั้งอย่างไม่เกรงใจแม้แต่น้อยคมกระบี่ยังไม่ถึงแรงกดมหาศาลก็ปะทะเข้ามาถึงแม้ว่าบนร่างของชายชราจะยังมีเกราะป้องกันชั้นหนึ่งคอยต้านทานแต่จะไปกล้าต้านทานกับแรงกดมหาศาลของกระบี่ยักษ์ได้อย่างไรใบหน้าขาวซีดร่างกายแวบหายออกไปในระยะหลาย10 จั่งท่ามกลางลำแสงสีฟ้าที่ห่อหุ้มอยู่หลบการโจมตีของกระบี่ยักษ์ได้จากนั้นเขาพลันขวักมือเรียกไข่มุกกลมๆที่ลอยอยู่กลางอากาศอย่างไม่ลังเลอีกสมบัติอาคมชิ้นนี้พุ่งมาอยู่เหนือศีรษะของเขาในทันทีหลังจากที่พ่นไอบริสุทธิ์ออกมาแล้วก็มีม่านลำแสงอีกชั้นหนึ่งปกป้องเขาเอาไว้จากนั้นชายชราถึงได้มองไปด้านตรงข้ามด้วยความเคร่งขรึมใบหน้าขาวซีดฝูงแมลงที่อยู่ตรงข้ามส่งเสียงหึ่งๆพร้อมกับกระจายตัวออกกลายเป็นเมฆแมลงอยู่เหนือศีรษะของฮาร์ลี่อีกครั้งและมือหนึ่งของฮาร์ลี่เองก็ถือดอกไม้น้ำแข็งสีฟ้าขนาดหลายชุ่นเอาไว้ดอกหนึ่งกำลังมองมาทางเขาอย่างราบเรียบเมื่อดวงตาของทั้งสองประสานเข้าด้วยกันแววตาของอีกฝ่ายเย็นเยียบทำให้ชายชารารู้สึกใจหายว่าไปแต่จากนั้นพลันเลื่อนสายตาไม่มองไปทางฮันลี่แต่จ้องไปยังดอกไม้ดอกเล็กๆในมือของฮันลี่เขม็งใบหน้าเผยความตกตะลึงระคนสงสัยออกมาดอกไม้น้ำแข็งนี้เปล่งแสงแวววาวดูงดงามเป็นอย่างมากท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาแต่ชายชรากลับไม่สนใจสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เขาสนใจก็คือถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ห่างจากฮันลี่ขนาดนี้และฝึกฝนเคล็ดวิชาวิญญาณธาตุน้ำแข็งมาหลายร้อยปีดอกไม้น้ำแข็งที่ทำให้สัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณที่เย็นเยียบจนน่าตกตะลึงขนาดนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยคุ้นเคยก็ทำให้เขาเกิดความรู้สึกเลื่อมใสเป็นอย่างมากจนทำให้เขารู้สึกตกตะลึงในใจชั่วพริบตานั้นชายชาราพลันเม้มปากปากพูดด้วยใบหน้าที่ดูไม่ได้เคล็ดวิชาวิญญาณที่ปรมาจารย์อย่างข้าปล่อยออกมาเมื่อครู่ถูกนายท่านใช้ของสิ่งนี้ทำลายไปจนหมดเลยหรือนี่มันสมบัติอะไรกันสหายเล่าให้ฟังได้ไหมฮันลี่ได้ยินกลับหัวเราะน้อยออกมาสมบัติก็นับได้กระมังส่วนคือสิ่งใดหากนายท่านอธิบายเคล็ดวิชาวิญญาณเมื่อครู่ได้ข้าน้อยก็จะเล่าให้ฟังทำไมผู้บำเพ็ญเพียรอย่างพวกท่านสนใจเคล็ดวิชาวิญญาณของนักรบอาคมอย่างพวกเราน่าสนใจจริงๆชายชราเผยใบหน้าตกตะลึงและฟื้นฟูกลับมาเป็นเยือกเย็นอีกครั้งแต่ฮาร์ลี่กลับมีแววตาเปล่งประกายไม่หยุดมองออกว่าอีกฝ่ายรู้สึกหวาดกลัวดอกไม้น้ำแข็งที่อยู่ในมือของตนเองมุมปากจึงอดไม่ได้ที่เผยรอยยิ้มเย็นชาออกมาพลันแสดงท่าทางขี้เกียจตอบออกมาชายชราเห็นสีหน้าของฮาร์ลี่ก็รู้สึกโกรธขึงเป็นอย่างมากหลังจากที่เขาส่งเสียงเห่อออกมาอย่างเย็นชาแล้วก็ตกไปยังย่ามเก็บของที่เอวหลังจากที่ลำแสงสีดำสว่างวาบก็มีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นสีดำสนิทคาดไม่ถึงว่าจะเป็นเหมือนกับภูเขาเล็กๆฮาร์ลี่ตกตะลึงอย่างไม่ทันได้พิจารณาอย่างละเอียดชายชราพลันบริกรรมคาถาจากนั้นพลันโยนภูเขาเล็กๆขึ้นไปกลางอากาศชั่วขณะนั้นภู
ภูเขานั้นพลันมีลำแสงสีดำหมุนวนขยายขนาดขึ้นอย่างรวดเร็วชั่วพริบตาก็ขยายใหญ่ขึ้นหลายสิบจั่งยิ่งไปกว่านั้นยังขยายใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่องฮาร์ลี่เห็นสถานการณ์เช่นนี้พันสูดลมหายใจเย็นๆเข้าไปเฮือกใหญ่เขาชี้ไปยังกระบี่ยักษ์สีเขียวอย่างไม่ต้องคิดหลังจากที่กระบี่ยักษ์ส่งเสียงไพเราะออกมาก็กลายเป็นสายรุ้งสีเขียวสายหนึ่งพุ่งไปอยู่เหนือภูเขาเล็กๆและฟันลงมาบนยอดเขาอย่างโหดเหี้ยมเสียงปั้งดังสนั่นขึ้นมาก้อนหินบินว่อนแสงสว่างจ้าแสงสีเขียวและสีดำพัวพันเข้าไปด้วยกันรูมานตาของฮาร์ลี่หดเล็กลงยอดเขาสีดำถูกกระบี่ของเขาฟันลงไปลึก 7-8 จ้างกลายเป็นหลุมลึกทว่าระยะทางที่จะผ่ามันออกเป็นสองส่วนเห็นได้ชัดว่ายังอยู่อีกไกลนักแต่ฮาร์ลี่เห็นกับตาว่ารูที่มองเห็นด้วยตาเปล่าก็ประสานเข้าหากันอย่างรวดเร็วยังไม่รอให้ฟันลงไปครั้งที่2ก็ฟื้นฟูกลับมาดังเดิมกว่าครึ่งแล้วและในเวลานั้นลำแสงสีดำบนยอดเขาก็ขยายใหญ่ขึ้น100 กว่าจั่งไม่ต่างอะไรจากภูเขาเล็กของจริงถึงแม้ว่าฮาร์ลี่จะกล้าหาญขนาดไหนแต่ภูเขาสีดำที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าก็ทำให้หนังตากระตุก2 ครั้งอย่างอดไม่ได้ใบหน้าดูไม่ได้ยิ่งขึ้นไม่ต้องคิดเขาก็เดาออกว่าถ้าหากถูกยอดเขานี้โจมตีจริงๆกรอกป้องกันฝูงแมลงอะไรก็ไม่มีทางต้านทานได้ชั่วครู่ก็ถูกโจมตีจนแหลกละเอียดคราวนี้กระบี่ยักษ์ของฮาร์ลี่ฟันลงไปบนยอดเขาอีก2-3 ครั้งแต่ไร้ซึ่งประโยชน์ใดๆหลังจากที่ชายชรายิ้มอย่างโหดเหี้ยมออกมามือหนึ่งก็ชี้ไปยังยอดเขาเสียงอึบจากยอดเขาดังขึ้นชั่วครู่ก็มาปรากฏอยู่เหนือศีรษะของฮาร์ลี่จากนั้นก็ทุบลงไปอย่างแรงฮาร์ลี่ตกตะลึงไม่ทันคิดว่าสิ่งของที่มีขนาดใหญ่เช่นนี้จะใช้เคล็ดวิชาหลีกหนีเคลื่อนย้ายในชั่วพริบตาได้เสียงฟ้าร้องดังจากแผ่นหลังของตนเองและสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอยท่ามกลางลำแสงสีเงินห่างออกไปหลายสิบจั๊งร่างของฮาร์ลี่ก็ปรากฏอีกครั้งแต่แค่แผ่นหลังมีปีกวายุอัศนีสีเงินขาวเพิ่มขึ้นมาฮาร์ลี่หายไปต่อหน้าต่อตาทำให้ชายชาราตกใจจนสะดุ้งโหยงหน้าของเขาเปลี่ยนสีชั่วพริบตาร่างกายก็พุ่งออกไปอีกครั้งดึงระยะห่างกับฮาร์ลี่ออกมาท่าทางระวังตัวมากขึ้นไม่เพียงแต่จ้องฮาร์ลี่คล้ำเหม็งในแววตากลับเต็มไปด้วยความตกตะลึงคราวนี้ในที่สุดชายชราแซ่มู่ก็เข้าใจเรื่องนี้อีกฝ่ายไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นต้นธรรมดาความสามารถการเคลื่อนย้ายในชั่วพริบตาเช่นนี้เขาก็มิอาจจับอีกฝ่ายเอาไว้ได้ดูแล้วการมาในคราวนี้คงต้องกลับไปมือเปล่าเสียแล้วถึงอย่างไรเสียจากพลังยุทธของเขาสั่งให้ยอดเขาทมิฬขนาดใหญ่เช่นนี้เคลื่อนย้ายในชั่วพริบตาก็ทำได้เพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นทุกครั้งที่สำแดงพลังก็จะทำให้เขาสูญเสียลมปราณไปไม่น้อยเขาจึงมิกล้าใช้หลายครั้งนัก